นั้นคนระยะไกลนี่คือโทษมาเขียนถึงเธอถ้าเราได้อยู่จะใช้ชีวิตเป็นยังไงจะมีวันพรุ่งนี้แบบไหนเอาเธอมาเธอไม่คิดจะยืดฝันใจอย่ากังวลให้มากเกินไปก็ไม่รู้เราไว้ข้างหน้าจะเป็นไงจะพยายามสู้ต่อไปเรามีความสงสัยในใจถ้าเราได้ไว้ก็คงจะจางไปและจะกระจายทั้งหมดที่ปวดใจการเดินต่อไปต้องพบหนทางสดใสต้องเชิดจริงๆรักกันสักุระร่วงมาเป็นกำจัดมาสักุระร่วงมาก็เป็นการละมันไล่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 จริงๆไม่มีอะไรต้องไม่ใจทำยังไงก็ยิ่งเจอให้เสียน้ำตาเป็นอะไรให้เป็นก็ยิ่งรู้ยิ่งเป็นเราที่ดีคุณแนะนำที่จะลองที่ได้ทุกคนรู้ยังไงจะทิ้งไว้เป็นแบบนั้นต้องเริ่มจากวันนี้ เรียนรู้ฉันเองในอนาคตที่ยาวไกลเธอยังมีรอยยิ้มเปลี่ยนตาพอมาคิดดูเธอมัวกังวลไปทำไมมันขึ้นอยู่กับฉันตอน